วัสดีครับพบกับผมที่กับช่องซีฟู้ดพากินพาเที่ยวตอนนี้เราก็อยู่ที่พิโลกนะครับพิโลกตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟพิโลกสถานีรถไฟพิโลกสถานีรถไฟพิโลกแล้วก็พามาเดินชมดูตลาดสถานียามค่ำคืนนี่ครับเบเกอร์นี่ครับร้านไก่ย่างรถอันนี้ก็จะเป็นโรงแรมพิโลกนะครับก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะเป็นร้านข้าวมีบริการแก๊ปร้านขายของสดเป่าอาหารทะเลข้าวเห็นไหมข้าวก็จะมีร้านต้นข้าวโพดครับ
อบกินขนมไทยนะครับเดินชมตลาดสถานีรถไฟพิโลกมีอาหารหลากหลายเยอะแยะให้เลือกกินไม่ไหวตอนนี้แกงส้มครับใส่ถุงจ้าแกงส้มวันนี้ของทอดเยอะแยะทอดผักต้มอันนี้ก็ของกินเยอะครับบ้านเราของกินเยอะผลไม้ก็เยอะมาซื้อน้ำสัก